แล้วนะคะเฮลิคอปเตอร์ที่จะนำส่งศพเคลื่อนศพของจ่าสิบตำรวจตรีประวัติพลหงษามาหอดแล้วเด้อมาหอดสถานที่เทศบาลตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัด101ลงมาแล้วนะคะลงมาแล้วโอ้มาหอดบ้านหอดซองแล้วหอดบ้านหอดซองแล้วเด้อ